Way too many lies. So I gotta pretend that I'm not gonna miss you. I gotta pretend that this is what I wanna do. I gotta pretend when I walk out that door that I don't love you anymore. I gotta play the part, act like it ain't killing me. Gotta play the part when you're just คุณผู้ชมคะหมอมีโอกาสได้ออกมาข้างนอกแอบหนีพี่เจี๊ยบกับน้องนิวออกมาแต่ว่าไม่ได้ออกมาแบบว่านั่งชิลอะไรคนเดียวอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมนี่เลยบรรยากาศดีๆจิบชาเบาๆแต่ว่าที่สำคัญคือในมือหมอนี้ค่ะหนังสือเล่มนี้เรื่องดีๆมีอยู่ทุกๆวันและที่สำคัญนะคะในเล่มนี้เนี่ยมีนักเขียนหลายๆท่านที่มาแชร์ประสบการณ์เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันทีนี้เนี่ยวันนี้นะคะหม่อมจะพาคุณผู้ชมค่ะมาทำความรู้จักนะคะแล้วก็มาเข้าถึงเรื่องราวดีๆของหนึ่งในนักเขียน1ใน18ท่านนี่แหละในหนังสือเล่มนี้แหละแต่ว่าจะเป็นใครอย่างไรอดใจรอแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวแขกพิเศษของเราจะมาค่ะขออ่านก่อน So I gotta pretend that I'm not gonna miss you. I gotta pretend that this is what I wanna do. I gotta pretend when I walk out that door that I don't love you anymore. I gotta play the part, act like it ain't. ได้เวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วตอนนี้นะคะหม่อมก็ได้รับเกียรติจาก1ใน18นักเขียนที่มามอบประสบการณ์เรื่องราวดีๆที่มันเกิดขึ้นทุกๆวันเนี่ยนะคะตอนนี้ค่ะหม่อมอยู่กับคุณพี่จ๋านะคะคุณวีรนุชปัญชูเกียรติค่ะกรรมการบริหารบริษัทโปรเทคโนโลยีจำกัดและบริษัทโอซีสุจำกัดค่ะพี่จ๋าสวัสดีค่ะขออนุญาตเรียกพี่จ๋านะคะได้เลยค่ะยินดีเอาล่ะหม่อมได้มีโอกาสอ่านแล้วหนังสือเล่มนี้แล้วทีนี้เนี่ยก็เห็นว่าเอ๊ะเรื่องของพี่จ๋าตั้งชื่อเรื่องว่าเรื่องดีๆนำมารีไซเคิลนี่แหละสงสัยว่าคือเรื่องดีๆมันสามารถเกิดขึ้นในทุกๆวันแต่ทำไมเรานำกลับมารีไซเคิลยังไงจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าการที่ใช้คำว่ารีไซเคิลเนี่ยต้องมันเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่พี่ทำอยู่ด้วยนะคะมีธุรกิจตัวหนึ่งเนี่ยชื่อบริษัทโอซิสุเนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตสินค้าทุกชนิดจากวัสดุเหลือใช้ไม่ว่าจะเป็น reuse หรือ recycle เพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่นทางสำนักพิมพ์บอกให้ช่วยตั้งชื่อเรื่องของตัวเองนิดนึงว่าเรื่องดีๆที่เราคุยอยู่เนี่ยนะคะให้ตั้งหัวเรื่องว่ายังไงดีพี่ก็เลยนึกถึงว่าrecycle นี่มันเป็นคำที่มันแบบจริงๆแล้วเนี่ยควรจะใช้คำว่ามาเล่าให้ฟังใหม่มากกว่าจริงๆก็คือเป็นเรื่องดีๆที่เรามีมาโดยตลอดนะคะที่เราประทับใจแล้วเราก็อยากจะนำมาให้คนอื่นเนี่ยได้รับรู้ว่ามันมีเรื่องประมาณอย่างเงี้ยดีๆนะเรามาคุยกันใหม่อีกรอบนึงมันเหมือนกับของที่เราใช้ไงแล้วพอมันดีปั๊บเราก็นำมาใช้ใหม่มันยังดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็เหมือนกันคือมันยังอัปทูเดตนะคะดังนั้นนี่ก็เลยเอามาเหมือนกันเรื่องดีๆของเราเนี่ยเอามาเล่าให้ฟังแล้วมันเกิดอะไรขึ้นพี่จ๋าถึงได้มาอยู่ในหนังสือเล่มนี้ก็ต้องเริ่มจากเพลินได้มีโอกาสได้เรียนหลักสูตรหนึ่งของสถาบันพระปกเกล้านะคะเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์เรียกสั้นๆว่าปสสรุ่น9นะคะแล้วก็รุ่นนี้ก็จะมีพี่ๆหลายท่านที่เป็นผู้ใหญ่ในแวดวงไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือราชการนะคะทุกคนก็จะมีเรื่องดีๆแต่ละคนคนละแบบไปส่วนของทางพี่เองก็จะประมาณถ้าจะได้อ่านหนังสือก็จะประมาณที่หมอมบอกเมื่อกี้มีทั้งหมดอยู่4เรื่องด้วยกันทำไมถึงได้เลือกเรื่องต่างๆเหล่านี้มาคะพี่จ๋าจริงๆเรื่องดีๆอื่นๆที่เกี่ยวกับว่าเพื่อนฝูงช่วยเหลือพี่นะคือจริงๆไม่รู้เป็นไรเป็นคนที่เพื่อนฝูงต้องช่วยเหลือไม่รู้เป็นอะไรนะเรียกรับความสนใจตลอดเวลาอะไรอย่างนี้คือเรื่องอย่างนั้นก็ดีมากเลยแต่ว่าทางเผอิญอาจจะเป็นเพราะว่าทางพี่ที่สำนักพิมพ์แนะนำว่าน่าจะมีเรื่องที่ให้มีความรู้สึกว่าเขาเรียกว่าเดินไปแล้วเจอเรื่องดีๆไม่จำเป็นต้องเกิดจากเพื่อนฝูงนะคะเพื่อจะได้เป็นตัวอย่างให้คนอื่นรู้สึกว่าเราเดินไปเรื่อยๆทั่วไปเจอคนที่ไม่รู้จักก็อาจจะเป็นทำให้เกิดเรื่องดีๆกับเราก็ได้ถูกไหมคะดังนั้นพี่ก็เลยคิดว่าเลือกสัก4เรื่องนี้นะคะนำมาเล่าให้ฟังว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ง่ายๆแล้วก็คนทั่วไปน่าจะประสบเหตุแม้กระทั่งอยู่บนถนนเราก็เจอเรื่องดีๆอย่างที่พี่จ๋าบอกถูกต้องเรื่องนี้ยังไงคะก็เริ่มจากเรื่องที่คุยบนทางด่วนนะคะก็เลยจริงๆปกติเราขึ้นทางด่วนนะคะเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็ส่วนใหญ่คนก็จะรู้สึกว่าพอจะรู้ทางหรือว่าขึ้นไปก่อนปกติใช้บ่อยไหมคะเกิดมาเพื่อพี่ทางด่วนนี่เกิดมาเพื่อเราขึ้นตลอดแต่ปรากฏครั้งหนึ่งหลงก่อนหน้าที่เราจะคุยกันเนี่ยได้มีโอกาสคุยกับพี่จ๋าบ้างพี่จ๋าบอกว่าในชีวิตตลอดที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือเราตลอดได้รับน้ำใจตลอดส่วนตัวพี่จ๋าคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราได้รับสิ่งเหล่านั้นมาคะพี่จ๋าคะพี่คิดเอาเองนะคะว่าคือ
ไม่ว่าจะเป็นการให้ อือฮึ หรือจะทำอะไรเนี่ย ค่ะ พี่จะเอาจากที่เรารู้สึกเราสบายใจ ค่ะ เราอยากท ค่ะ ำแล้วก็มีความสุข ค่ะ ทุกครั้งนะ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน อือฮึ หรือว่าจะให้อะไรใคร ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่จะรู้สึกว่าเราควรจะให้ก่อน อ่านี่คืออย่างแรก พี่คิดอย่างนั้นนะคะ ค่ะ พอเราให้ก่อนเนี่ยเราให้โดยที่เราไม่ได้คิดว่าเราอยากได้อะไร ค่ะ คือให้ไม่ได้บอกให้คุณหม่อมแล้วคุณหม่อม ค่ะ ช่วยคิดว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะต้องขออะไรคุณหม่อมคือเราไม่เคยคิด อ๋อคือเราให้ไม่หวังผลไง ให้ไม่คิดอะไรเลย ให้อ่ะอยากให้ ค่ะ นู่นให้นี่ก็คือให้ได้ก็ให้ ค่ะ คือไม่ใช่ว่าให้ตังค์นะแต่หมายถึง ค่ะ ว่าช่วยอะไรได้ทำอะไร ค่ะ ได้พี่จะทำให้ทุกอย่างอะไรเงี้ยเท่าที่เราจะ ค่ะ ทำแล้วเราไม่เดือดร้อน ค่ะ นะคะก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่เพื่อนฝูงจะมีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่เราร้องขอ ค่ะ เมื่อนั้นเนี่ยเขาก็อยากจะช่วยเรา อืมสุดท้ายขอคำจำกัดความจากพี่จ๋านิดนึงคำว่าคิดบวกสำหรับในยุคปัจจุบัน เฉพาะผู้หญิงหรือว่าทั่วไป เอาเฉพาะผู้หญิงสาว อ๋อ ๆผู้หญิงคิดบวก ผู้หญิงคิดบวกใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ คือตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพูดไปพูดมาจะรู้ว่าเราเป็นพวกเฟมินิสต์ อ่าน นะคะหรือ ค่ะ ว่าแบบเน้นโอ้โหความเป็นผู้หญิง ตัวตนสูง ค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องเข้าใจว่าสังคมปัจจุบัน ค่ะ นะคะผู้หญิงกับผู้ชายเท่าเทียมกันในหลายๆด้าน ค่ะ นะคะแต่พี่ไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่ต้องการความช่วยเหลือจากผู้ชายเลยเพราะว่า ค่ะ ในเรื่องของสรีระหรือกำลัง ค่ะ เรายังต้องอาศัยผู้ชายอยู่แน่นอน ค่ะ ถูกป่ะคะ ถูก แต่ในเรื่องของความคิด ค่ะ การช่วยเหลือตัวเอง ในบางเรื่อง อืม เราสามารถทำได้ใน ค่ะ เรื่องการทำงานเราสามารถทำงานได้ ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงคิดบวกก็คือว่าพยายามที่จะพึ่งพาตนเองก่อน อือหือ นะคะให้เรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจในตัวเองก่อน อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามั่นใจในตัวเองเราจะมีความรู้สึกเรามีความสุข ค่ะ เราไม่ต้องอาศัยพึ่งพาทางผู้ชายมากเกินไป ค่ะ ถูกไหมคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะ อืม เนาะให้ความคิดกับผู้หญิงทั่วไปได้นะ คุณผู้ชมค่ะรู้สึกมันหม่อมไหมหลากหลายเรื่องราวความน่าประทับใจแล้วก็เรื่องน่ารักที่เกิดขึ้น สังเกตว่าตลอดระยะเวลาที่ได้คุยกับพี่จ๋าเนี่ยพี่จ๋าจะยิ้มตลอดเวลา แล้วก็มีบางประโยคในหนังสือเหมือนกันที่หม่อมแอบอ่านมาเนี่ยนะคะบอกว่าในจังหวะที่อย่างเรื่องที่บนทางด่วนพี่จ๋าบอกว่ายิ้มหวานสุดชีวิตบอกว่านั่นเป็นประตูแรกของการสร้างความประทับใจและทำให้เกิดการช่วยเหลือด้วยเช่นเดียวกันเนาะ ยิ้มแก้เกี้ยว โอ้โถ ต้องบอกว่ายิ้มแก้เกี้ยวไม่รู้จะไปทางไหนไงเนี่ยหรอ ค่ะ เอาละนะคะ ทุกคนช่วยเหลือเราขนาด ค่ะ นี้ก็ไม่รู้จะไปเครียดไปทำไมเอาละยิ้มถอยดีกว่ายิ้มถอย เนี่ยมันเป็นการสร้างความสุขได้นะคะ ได้รับ ใช่ ทั้งตัวเราแล้วก็ผู้ที่ได้รับด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เข้าไปอ่านเพิ่มเติมกันได้จากหนังสือเล่มนี้นะคะ ถ้าอยากจะรู้ลึกถึงเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ยในเล่มนี้นะคะหม่อมเชื่อว่าคุณผู้ชมถ้าได้อ่านแล้วอ่านไปก็ยิ้มไปจริง ๆ และที่สำคัญนะคะ สิ่งที่พี่จ๋าที่เราได้คุยกับพี่จ๋ามาตลอดนะคะ เรื่องราวดีๆที่เรานำมาแบ่งปันกันเนี่ยนะคะคุณผู้ชมนอกจากคุณผู้ชมจะได้รับเรื่องดีๆจากหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ยนะคะ 20% จากการซื้อหนังสือเล่มนี้ค่ะหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะในแต่ละเล่ม เรานำไปมอบให้กับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ด้วย นี่แหละคือสิ่งที่เราจะได้รับแล้วก็ได้มอบให้ด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญค่ะวันนี้ต้องขอบคุณแขกพิเศษมากๆของเราจริงๆพี่จ๋านะคะ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้ามาเต็มๆกว่านี้ จัดได้เลย จัดไปเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณก่อนนะคะ ขอบพระคุณ ขอบคุณค่ะคุณหมอ ค่ะ